หัวใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาไม่เคยจะผูกมัดกับสิ่งใดหัวใจที่มีความสงบและมีความสุขคือความจริงอันนิรันดร์แค่ฝึกฝนประตูบานนี้เปิดสำหรับทุกคนขอแค่เจ้าย่างเท้าก้าวแรกออกมาต่อไปพวกเขาจะไม่บูชาความถูกต้องแต่จะ